สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้ก็กำลังจะออกไปเทสเสียงอะแดปเตอร์เวอร์ชัน2จะเอาเสียงให้มันคล้ายๆกับของ HKS มากที่สุดก็เดี๋ยวลองไปฟังกันดูว่ามันจะออกมาเป็นเสียงยังไงก็ตอนนี้ที่ผมขับก็เป็น MG5 Turbo นะครับใส่ได้ Civic FC FK ก็ใส่ได้หน้าแป้นตัวเดียวกันเดี๋ยวลองไปฟังเสียงกันดูอีกทีหนึ่งเห็นเพื่อนๆหลายคนถามมากันว่าใส่แล้วมันดียังไงมันก็ดีที่ว่าไม่ต้องไปเดินท่ออินเตอร์ใหม่ไม่ต้องเจาะรูไม่ต้องเชื่อมไม่ต้องเปลี่ยนอินเตอร์หลักการก็เหมือนโบออฟวาลเป๊ะๆเลยช่วยคลาย ID ส่วนเกินหรือแรงดันที่อยู่ในท่อร่วม ID ไม่ให้แรงดันย้อนกลับไปหาไบเทอร์โบหรือทำให้เทอร์โบเสียหายแล้วก็ได้เสียงที่มันเร้าใจเวลาขับขี่ก็ประมาณนี้ครับแล้วแต่คนชอบนะเดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงกันดูส่วนผมขับแล้วมันก็รู้สึกเวลาถอนคันเร่งมันมีเสียงมันก็ขับมันขึ้นแต่ผมยังไม่ได้ทำท่อถ้าทำท่อมันก็จะเสียงมันก็จะกลมกลืนเวลารอบมาถอนคันเร่งมาลองฟังเสียงกันตอนนี้คือผมขับรถปิดกระจกนะครับปิดกระจกไม่รู้ได้ยินกันหรือเปล่าแล้วเดี๋ยวผมจะลองเปิดกระจกดูซิว่าเสียงมันจะดังขนาดไหนเดี๋ยวลองลดกระจกสักครึ่งหนึ่งทั้งสองข้างไปเสียงก็จะประมาณนี้ครับก็ถ้าชอบก็ทักมาหาผมได้หรือโทร
เข้ามาหรือแอดไลน์ที่เบอร์นี้นะครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมจะลองไปปรับเปลี่ยนมีอะไรแนะนำก็แนะนำเข้ามาได้นะครับว่าอยากจะให้เสียงมันเป็นยังไงอยากจะให้เสียงมันเล็กกว่านี้อีกไหมลองคอมเมนต์เข้ามาจะได้ปรับปรุงอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับตอนนี้ก็เดี๋ยวลองแค่นี้ก่อนโอเคครับขอบคุณครับ